สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมได้สั่งตัว Wi-Fi Repeater มานะครับเพื่อมาขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับเดี๋ยวผมมาแกะให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะนี่ฮะตัวที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็น Wi-Fi Repeater นะครับ300เมกนะครับโอเคนี่ครับเป็น Wi-Fi N นะฮะก็รองรับนะฮะการเข้ารหัส WPA WPA2 นะฮะที่เราใช้กันทั่วไปนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวผมมาแกะข้างในให้ดูเลยนะครับนี่ฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะมี4เสานะครับแต่เสาพวกเนี้ยใช้ได้จริงไหมนี่ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ปกติเห็นแค่2เสานะฮะหัวก็เสียบไฟบ้านเราได้ปกตินะฮะสิ่งที่แถมมาในกล่องก็จะมีนะฮะสายแลนนะครับ2ช่องนี้ก็จะมีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะต่อแลนจากเราเตอร์นะครับเข้าช่องหนึ่งแล้วก็ต่ออีกช่องนะฮะออกเข้าคอมพิวเตอร์อะไรนะฮะที่ต้องการใช้สายแลนนะฮะน่าจะประมาณนี้นะฮะถ้าผู้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับตัวนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับเพิ่งสั่งมานะครับผมในกล่องก็จะมีประมาณนี้ฮะแล้วก็มีคู่มือนะครับผมตัวนี้จะเป็นยี่ห้อพิกลิงนะฮะ300เมกะบิตนะครับตัวนี้รองรับ WPS นะครับก็เวลาเพื่อนๆมีเราเตอร์นะฮะที่สามารถกดปุ่ม WPS ได้ก็สามารถที่จะกดให้มันเชื่อมกันได้เลยนะฮะนี่ก็มีปุ่ม WPS เหมือนกันฮะไม่มีอะไรมากครับตัวอุปกรณ์ก็ใช้ทำหน้าที่ในการขยายสัญญาณเท่านั้นเองนะฮะเวลาเราอยู่ระยะห่างจากเราเตอร์มากนะครับสัญญาณที่เราจับผ่านมือถือเนี่ยมันน้อยนะครับแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเพื่อทวนสัญญาณให้มันมีสัญญาณ Wi-Fi ที่แรงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมมาตั้งค่าให้ดูนะครับว่าการตั้งค่าเนี่ยจะยากไหมนะครับเดี๋ยวผมก็จะดูตามคู่มือนี้นะครับเดี๋ยวขอเสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับเนี่ยฮะเสียบไฟเสร็จไฟก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมมาตั้งค่าให้ดูนะครับว่าตั้งค่าอย่างไรนะครับก่อนอื่นเราก็มาเลือกนะฮะจับ Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi ที่ผมเสียบเข้าไปนะฮะ Wi-Fi ตัวนี้ที่เสียบเข้าไปเนี่ยจะขึ้นชื่อ Wi-Fi ว่า Wireless N นะฮะแล้วก็คลิกเพื่อทำการเชื่อมต่อเลยนะครับครับเมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เราเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเข้าเว็บเบราว์เซอร์มาแล้วก็นะครับเดี๋ยวผมขอดูคู่มือแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับเข้าเว็บเบราว์เซอร์มาแล้วให้เข้าไปที่ IP นะฮะ192.168นะครับ1.254นะครับเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับจะเป็นหน้าเขียวๆแบบนี้นะฮะส่วน username password นะครับในคู่มือไม่เห็นเขียน username ไว้นะฮะเลือก language เป็นอังกฤษนะครับนี่ฮะเข้ามาแล้วนะฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมเข้าผ่านมือถือนะฮะตัวหนังสืออาจจะดูเล็กหน่อยนะฮะอันนี้สเตตัสต่างๆนะครับผมไม่ต้องอะไรมากฮะกดพิศาจเลยนะครับดูว่ามันให้เราทำอะไรบ้างนะครับนี่ก็คือหมวดหมู่นะฮะอ๋อทำเป็น AP mode ได้นะครับส่วนตรงนี้ผมจะทำเป็น repeater mode นะฮะเพื่อทวนสัญญาณนะครับเรากด next ไปนะครับตอนนี้ก็จะค้นหาสัญญาณอยู่นะฮะสัญญาณบ้านผมจะเป็น DD Wi-Fi 2.4 จิกนะฮะก็กดยังไงอ๋อกดข้างหลังนะฮะกด select นะครับเมื่อได้มาแล้วนะครับก็จะขึ้นให้เราตั้งชื่อ Wi-Fi นะฮะหรือเราจะตั้งให้มันเหมือนกับของเดิมเราก็ได้นะครับผมอันนี้ผมจะตั้งแยกนะครับเป็น DD Wi-Fi 2.4 จิกนะฮะ EXT นะครับส่วน Security Key เนี่ยใส่เป็นรหัส Wi-Fi ของเราเตอร์เรานะครับ Wi-Fi เราเตอร์ผมก็จะเป็น8ตัวนะครับ3 4 5 6 7 8นะครับแล้วกด Apply นะครับรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองเกาะ Wi-Fi ตัวใหม่กันเลยว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะฮะ DD Wi-Fi 2.4 GHz นะฮะ EXT นะครับเป็นของ Repeater ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเข้า Google ดูเลยนะ google.com นะฮะโอเคเข้าได้ครับเดี๋ยวผมลองเข้าสนุกดูนะฮะว่าจะเข้าเน็ตได้ไหมฮะนี่ฮะก็เข้ามาเล่นเน็ตได้ปกติเลยครับเดี๋ยวเรามาเทสสปีดดูนะจะเป็นยังไงนะฮะ
นี่คืออินเทอร์เน็ตที่ผ่านจากตัวรีพิเตอร์ผมนะฮะว่าสัญญาณมันจะได้แรงขนาดไหนหรือว่าดรอปขนาดไหนนะฮะจากที่ผมเคยอ่านใน Google ดูนะฮะเขาว่าผ่านตัวรีพิเตอร์เนี่ยสัญญาณจะถูกลดทอนไป 50% นะฮะซึ่งการลดทอน 50%เนี่ยมันเหมือนจะเป็นไวเลสตัวเดิมที่วิ่งเสาเดียวนะฮะแต่ตรงเนี้ยมันมี2เสาวิ่งไปกลับนะฮะมันการลดทอนของสัญญาณมันเลยน้อยลงนะฮะตรงนี้ก็ได้ 16.4 เมกนะฮะอินเทอร์เน็ตบ้านผมอ่ะ50 เมกนะฮะแต่ว่าใช้งานจริงๆอ่ะเหมือนกับติดเน็ต10 เมกนะฮะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะฮะของทูเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะฮะอันนี้ผมเทสให้ดูรอบที่2นะฮะอันนี้คือการเชื่อมผ่านตัวรีพิเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมผ่านตัวเราเตอร์ Wi-Fi ของผมให้ดูนะฮะว่าความแรงอ่ะจะเท่ากันไหมนะฮะจะใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมกดลืมตัว Wi-Fi repeater ผมก่อนนะครับแล้วก็เชื่อมตัว DD Wi-Fi 2.4 GHz นะฮะที่เป็นเราเตอร์ของผมนะฮะพาสเวิร์ด888กี่ตัวแล้วฮะ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคเชื่อมต่อแล้วนะฮะเดี๋ยวมาเทสสปีดดูนะฮะว่า Wi-Fi จากเราเตอร์ต่อตรงเลยอ่ะจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะฮะเห็นไหมฮะสัญญาณก็ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ22.9นะครับเดี๋ยวเรามาลองอีกรอบนะครับนี่ฮะสัญญาณจากเราเตอร์กับพิเตอร์เนี่ยความแรงของอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากเลยนะฮะซึ่งผมคิดว่านะฮะมันก็เหมาะที่จะนำมาขยายสัญญาณนะครับถ้าเป็นตัวรีพิเตอร์รุ่นเก่าๆนะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำไปนะครับเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะลดลงเดี๋ยวผมดูระยะนะฮะว่าเราจะเกาะมันน่ะได้ไกลแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าผมจะเกาะเจ้า Wi-Fi ตัวเนี้ยได้ห่างจากรีพิเตอร์เนี่ยกี่เมตรนะครับเดี๋ยวผมเดินให้ดูนะฮะอันนี้ตอนนี้ขีดผมอยู่ใกล้มากเลยนะฮะขีดเต็มนะฮะขีดเต็ม4ขีดเลยนะครับเดี๋ยวผมเดินดูนะฮะสังเกตตัว DD Wi-Fi 2.4 GHz EXP ไว้นะครับอันนี้ผมเดินมานี่ประมาณ10 เมตรที่โล่งนะครับสัญญาณยังดีอยู่ฮะเดี๋ยวผมเปิดประตูไปข้างนอกนะฮะโอ้โหก็ถือว่าปล่อยสัญญาณได้ไกลนะครับนี่ผมห่างออกมานี่ราวๆ15 เมตรได้นะครับ15 เมตรนะครับซึ่งระยะก็ไกลเท่ากับตัว Wi-Fi เราเตอร์ผมนะฮะประมาณ15 เมตรนี่ยัง2ขีดนะครับเราคิดดูว่าถ้าเรามาจำในจุดเชื่อมต่อนะฮะที่สิ้นสุดของเราเตอร์เรานะฮะแล้วก็บวกเพิ่มอีก15 เมตรนะฮะก็พอสมควรนะฮะโอเคนะครับนี่คือมันรับสัญญาณได้ไกลมากนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคานี้นะฮะผมซื้อมานี่ประมาณ300 กว่าบาท400ประมาณ400ฮะก็ถือว่าคุ้มนะผมว่าคุ้มกับราคานะครับผมยังไงผมก็นะฮะขอจบนะฮะการรีวิวนะฮะแล้วก็การตั้งค่าเจ้าตัวรีพิเตอร์ตัวนี้นะฮะพิกลิงนะครับ300N นะฮะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ